สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาตีเหยื่อปลอมนะครับที่เขื่อนแม่น้ำอูนะครับแม่น้ำอูนนะครับจังหวัดสกลนครนะครับผมดูครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่าครับโอเคผมต่อครับว้าวกระสูบครับทุกคนโอเคกระสูบครับนี่ครับก็กบไม้ทำเองนะครับกระสูบตัวเล็กครับตัวนี้ครับโอเคครับถ่ายรูปครับ